จะทำรถนอนก็ต้องมีเตียงนอนใช่ไหมครับจริงๆแล้วเตียงก็สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับจะทำเตียงเป็นติดไปกับรถไปเลยหรือว่าไม่ต้องมีเตียงแค่ใช้ที่นอนปูเอากับพื้นรถจริงๆก็นอนได้แล้วนะครับผมเองก็เลือกอยู่หลายรูปแบบเลยนะครับว่าจะใช้เตียงนอนเป็นแบบไหนดีสุดท้ายตัดสินใจเลือกเป็นที่นอนของอีเกียครับเนื่องจากต้องการความคล่องตัวในการเคลื่อนย้ายก็แอบกังวลเรื่องการต่อภาษีอยู่เหมือนกันนะครับข้อดีของที่นอนอีเกียก็คือสามารถยกลงจากรถได้เวลาที่เราจะเอาไปต่อทะเบียนครับหลังจากชั่งใจอยู่พักใหญ่ก็ได้เลิกที่จะไปซื้อแล้วครับเราก็เดินทางมาที่อีเกียสาขาบางใหญ่เดินวนหาอยู่พักใหญ่เลยครับว่าเตียงนอนที่ปรับได้ของอีเกียเนี่ยมันอยู่ตรงไหนจนสุดท้ายเราก็เจอแล้วครับช่วงนี้ราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงมากทดสอบให้แม่บ้านลองไปนั่งดูครับว่าชอบไหมถ้าคนที่บ้านบอกว่าสบายก็ถือว่าโอเคแล้วครับหลังจากดูให้มั่นใจเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ลงมาหยิบสินค้าที่ชั้นล่างสุดของอีเกียบางใหญ่เตียงเนี่ยจะอยู่ในล็อกที่11นะครับเผื่อใครอยู่ใกล้ๆอีเกียบางใหญ่อยากจะมาซื้อก็ตามมาได้เลยนะเจอแล้วครับปรากฏว่าหลังค่อนข้างใหญ่นะครับยกคนเดียวนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันอันนี้จะเป็นกล่องเตียงนะครับส่วนที่นอนจะเป็นอันนี้นะครับซึ่งก็วางอยู่ใกล้ๆกันเลยเราก็หยิบใส่รถเข็นพร้อมที่จะไปชำระเงินแล้วครับชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราต้องขนกลับนะครับผมก็เอารถนอนของเราเนี่ยมาจอดทางด้านหลังนะครับซึ่งเป็นโซนจอดรถหลังคาสูงนะเราก็เข็นออกมาข้างนอกนะครับแล้วก็ถอยรถเข้ามาตรงนี้เลยเราก็ทำการขนเลยครับเห็นไหมข้อดีของการมีรถนอนก็เหมือนว่าเราเนี่ยมีรถเอาไว้ขนของใช้งานได้ด้วยนะครับกล่องก็ใหญ่นิดหนึ่งนะฮะก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันในการขนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านแล้วเราก็มาเริ่มประกอบกันเลยครับวิธีการประกอบก็ไม่ยากครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของอีเกียเนี่ยเขาจะมีคู่มือมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็แค่ทำตามขั้นตอนนะครับสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างช่ำชองในการประกอบผลิตภัณฑ์ของอีเกียเลยนะฮะเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็ซื้อจากอีเกียเนี่ยแหละครับเคล็ดลับในการประกอบของผมนะครับก็คืออันดับแรกเลยเนี่ยก็คือจะเอาสกรูนะครับหรือว่าน็อตหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยเอามาเรียงกันแบบนี้นะแล้วก็ตรวจดูนะครับว่าน็อตที่เขาให้มาเนี่ยมันตรงกับในคู่มือเป็นเลขอะไรมันจะมีรหัสอยู่นะครับเพื่อเวลาที่เราประกอบเนี่ยเราจะได้รู้ว่ารูเนี้ยสกรูอันเนี้ยจะต้องเป็นสกรูอันไหนเท่านั้นเองก็จะง่ายแล้วก็ประกอบไปนะครับใช้เวลาในการประกอบไม่ถึงชั่วโมงนะครับ
พอเราประกอบแล้วเราก็มาลองปรับดูนะครับว่าจากนอนเป็นนั่งเนี่ยทำยังไงนะโอเคพอปรับได้แล้วก็ขันสกรูยึดตรงนี้เลยก็มีการเทสด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็กางที่นอนเอาลองมาปูกับเตียงดูนะครับแล้วก็ลองปรับนั่งปรับนอนดูนะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับเราก็เตรียมที่จะนำมาใส่รถนอนของเราแล้วนะครับเพราะว่าเราจะออกแคมป์กันนะครับไปที่29แคมป์จังหวัดกาญจนบุรีใครอยากดูบรรยากาศตอนที่ผมไปออกแคมป์เป็นอย่างไรบ้างนะครับสามารถคลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ที่อยู่ด้านบนขวาได้เลยนะกลับมาที่เตียงอีเกียของเราครับตอนที่ไปซื้อเนี่ยนะฮะคนเดียวก็สามารถยกได้นะครับแต่พอประกอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำไมรู้สึกหนักขึ้นยังไงก็ไม่รู้นะฮะก็เลยต้องวานลูกชายให้ช่วยยกมานิดหนึ่งครับสำหรับรถนอนของเรานะครับ Toyota Commuter ใส่ได้สบายเลยนะครับหรือจะเป็นรถที่รุ่นเล็กลงกว่านี้อย่างตระกูลหัวจรวดเตียงอีเกียก็สามารถใส่ได้นะครับใครมีอยู่ก็ลองพิจารณาดูนะเวลากางก็ไม่ยากครับเราก็กดตรงกลางลงไปเท่านี้เองครับแต่สำหรับทริปนี้ผมยังไม่ได้ยึดถาวรนะครับขอทดสอบก่อนว่าใช้เตียงแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างพอเอาเตียงมาใส่เสร็จแล้วก็เอาที่นอนมาปูครับใครที่ไปออกแคมป์กลับมาแล้วนะครับอยากจะถอดเอาที่นอนไปตากแดดหรือไปปัดฝุ่นก็สามารถทำได้นะครับเขาจะมีสายรัดมาให้นะครับ2ด้านนะทางด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ใต้ที่นั่งแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งอยู่ทางด้านหลังนะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เลยนะครับพอใส่เบาะเสร็จแล้วนะครับผมก็ลองทดสอบปรับเป็นที่นั่งดูนะครับแล้วก็ลองไปนั่งดูนะครับในวิดีโอหน้าอาจจะดูเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากครับเหงื่อไหลกันเลยทีเดียวนะฮะตอนประกอบเตียงแต่ก็นั่งสบายครับลองทดสอบดูนะครับว่านั่งแล้วลองเอนแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ลองนอนขวางเลยครับเรามันผู้ชายตัวเล็กอยู่แล้วฮะก็นอนได้นะครับแต่คนอื่นอาจจะนอนไม่ได้เหมือนผมนะ แล้วก็ลองทดสอบครับปรับเป็นที่นอนดูนะครับก็ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะตอนดึงเนี่ยก็คือยกด้านหน้านิดหนึ่งนะแล้วก็ดึงออกมานะครับแล้วก็ถ้ามันยังมีตรงกลางๆที่ป่องอยู่เนี่ยก็เอามือกดลงไปมันก็จะล็อกเรียบร้อยเลยครับผมก็ลองนอนดูครับนอนตรงนอนทะแยงนะฮะนอนขวางก็นอนได้หมดเลยครับที่นอนนี้ก็มีขนาดกว้างอยู่ประมาณ140นะ
หลังจากกางเป็นเตียงนอนแล้วเนี่ยก็เกือบ1.90 เมตรเลยนะครับวันที่ไปออกแคมป์นะครับผมก็ไปหยิบผ้าปูที่นอนของลูกชายมานะฮะซึ่งเป็นของเตียงขนาด5 ฟุตของอีเกียเหมือนกันนะครับเอามาใส่นิดนึงนะฮะใช้ไปก่อนครับยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาซื้อที่ไหนนะฮะพอถึงที่ตั้งแคมป์นะครับเวลากางเนี่ยก็กางออกมาแบบนี้เลยนะยกข้างหน้านิดหนึ่งนะครับแล้วก็ดึงออกมานะแล้วก็พอถึงด้านหน้าก็วางลงนะฮะเท่านั้นเองครับก็เอาผ้าปูครับจัดเตียงสักนิดหนึ่งเอาหมอนวางครับผ้าห่มมาปูไว้นะครับเผื่อใครอยากจะนอนก็มานอนได้เลยนะและนี่นะครับก็คือบรรยากาศในรถของเราที่มีเตียงอีเกียกางไว้แล้วเรียบร้อยพร้อมที่จะนอนเลยนะครับหลังจากที่ได้ทดสอบนอนเต็มมาแล้วนะครับ1 คืนนะฮะผมบอกเลยว่านอนสบายมากๆที่นอนกว้างมากๆเลยนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นสายบิ้วรถให้มันดูเต็มใส่เฟอร์นิเจอร์เยอะๆนะครับอาจจะไม่ค่อยชอบที่นอนของอีเกียสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยขนาดของที่นอนอีเกียตัวนี้นะครับอย่างที่บอกครับกว้างอยู่ที่ประมาณ140และยาวประมาณ188 เซนนะซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าเกินความจำเป็นเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ได้สูงถึงขั้น180นะครับก็เลยอยากทำที่นอนให้อยู่ไม่เกิน180 เซนก็จะได้มีที่เพิ่มขึ้นนะครับอีกสัก10 เซนติเมตรก็ยังดีอะไรประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับสายแคมเปอร์แวร์นะครับใครสนใจก็ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมและลองไปดูตัวจริงได้ที่อีเกียทุกสาขาเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ